สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่คาเนชต็อกนะคะเป็นเหมือนกับเป็นศาลองค์พระพิฆเนศนะคะซึ่งเท่าที่เราเห็นเนี่ยอย่างที่เราเห็นเลยค่ะวิวสวยมากนะคะวิวนี่ take the breath เลยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะจะเป็นmountain เป็นเขานะคะภูเขาเป็นตึกนะแล้วก็จะเห็นดวงอาทิตย์กำลังสอดแสงลงมาอย่างสวยงามให้ดูรอบๆนะคะก็อันนี้คือวิวกองต๊อกเมืองกางต๊อกคือก็จะเห็นเป็นตึกเนาะสวยไหมคะสวยไหมคะBG Yeah right Really nice food. Delicious. I love it. The first meal in India is India. Yeah, this is called thali. Thali naan with rice and chicken. Delicious. You like it? Very much. Very nice.